สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะปามจะมารีวิวกล้อง Canon R50 ตัวเล็กกระทัดรัดสำหรับสายท่องเที่ยวสายบล็อกค่ะต้องบอกก่อนนะคะว่าปามไม่ใช่ช่างภาพหรือว่าช่างวิดีโอมืออาชีพนะคะก็ชอบในการถ่ายรูปถ่ายภาพมากกว่าค่ะก็วิดีโอนี้นะคะก็จะไม่ได้พูดเกี่ยวกับสเปคที่กล้องมีให้มากนักนะคะแต่จะเป็นการเล่าเรื่องผ่านประสบการณ์การใช้งานที่ปามเอากล้องตัวนี้เนี่ยไปเดินเล่นในสวนนะคะไปเดินข้างนอกถ่ายรูปสตรีทถ่ายรูปตอนมืดนะคะแล้วก็ถ่ายวิดีโอในคาเฟ่ถ่ายรูปในคาเฟ่มากกว่าค่ะก็ไปกันเลยค่ะทุกคนปามเริ่มถ่ายวิดีโอจากกล้องตัวนี้ตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมค่ะซึ่งเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านฤดูจากฤดูหนาวมาเป็นฤดูใบไม้ผลิก็จะมีผู้คนเริ่มออกมาเดินข้างนอกมากขึ้นค่ะเพราะว่าอากาศมันเริ่มอุ่นลงแล้วนะคะในนี้ก็จะเป็นฟุตเทจทั้งหมดที่ปามถ่ายจากกล้อง Canon R50 กับเลนส์คิดตัวนี้ค่ะมีใช้ ND filter ในบางสถานการณ์ด้วยค่ะก็เดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆกันก่อนนะคะว่ากล้องตัวนี้หน้าตาเป็นยังไงบ้างค่ะกล้อง Canon R50 ตัวนี้นะคะมีขนาดกระทัดรัดมากเลยค่ะซึ่งชุดคิดที่ปามซื้อมาเนี่ยจะมาพร้อมกับเลนส์ระยะ 18-45 มิลลิเมตรซึ่งครอบคลุมกับการใช้งานโดยทั่วไปเลยค่ะน้ำหนักทั้งหมดของชุดที่ปามถือตอนนี้นะคะทั้งเลนส์กล้องเมมแบตก็มีประมาณ500กรัมค่ะอันนี้คือปุ่มข้างบนนะคะก็จะเห็นว่ามีปุ่มชัตเตอร์นะคะ ISO Dial นะ Record Video ปุ่มเปลี่ยนโหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นโหมดวิดีโอโหมดถ่ายรูปแมนนวลนะคะถ่ายรูปแบบ Aperture นะคะหรือว่า Split Shutter หรือซีนใดๆก็ตามนะคะอยู่ข้างบนนี้อันนี้จะเป็นปุ่มปิดเปิดนะคะก็สวิตช์เปิดไปปุ๊บเขาก็จะบอกว่าให้เราเนี่ยหมุนเลนไปที่ shooting position นะคะซึ่งเลนนี้มัน compact มากเลยปามจะต้องหมุนให้ไปอยู่ที่18นะคะเป็นการเปิดปุ๊บเรียบร้อยนะคะตอนนี้เราก็สามารถถ่ายรูปได้นะคะข้างหลังเนี่ยก็จะมีปุ่มล็อกแสงนะคะปุ่มใช้งานทั่วไปนะคะปุ่ม info นะคะซึ่งเราสามารถกดเปลี่ยน information ของดิสเพย์ไปได้เรื่อยๆนะคะอันนี้ก็หน้าจอปกติพร้อมกับ information ประมาณนึงนะคะอันนี้ information เยอะหน่อยนะคะอันนี้มี histogram ด้วยนะคะแล้วก็มีระดับน้ำด้วยนะคะถ้าทุกคนเห็นตอนนี้เนี่ยเห็นไหมสีส้มถ้าสีเขียวก็คือตรงนะคะกดอีกรอบหนึ่งก็จะหายไปกดอีกรอบนึงก็จะโชว์ information ล้วนๆเลยโดยที่ไม่ได้พรีวิวภาพนะคะโอเคถัดมานะคะตรงนี้เป็นปุ่ม control นะคะซ้ายขวาหน้าหลังเนาะแล้วก็เป็นปุ่มคีย์ลัด auto focus กับ manual focus อันนี้ก็จะเป็นตั้งเวลาค่ะทุกคนตั้งเวลาว่าจะให้10วิกดชัตเตอร์แล้ว10วิถ่ายหรือว่า2วิถ่ายนะคะอันนี้ปามก็เป็น off ไปเพราะว่าอยากให้ถ่ายทันทีที่กดนะคะค่า Speed Shutter รูรับแสง ISO นะคะซึ่งอันนี้เราใช้ Dial ข้างบนเนี่ยหมุนได้นะคะทุกคนเห็นเลขเปลี่ยนใช่ไหมแล้วก็ปุ่ม delete นะคะอันนี้อยู่ตรงนี้เอาไว้เวลาดูภาพแล้วเราอยาก delete เนาะเป็นปุ่มquick setting นะคะเลือกได้หมดเลยค่ะทุกคนแล้วก็เปลี่ยนได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น picture profile นะ white balance นะคะกันสั่นนะคะตอนนี้ปั๊มเปิด digital IS แล้วก็ปุ่มเข้าเซตต่างๆนะคะบางครั้งเราก็สามารถกดที่จอได้เลยนะคะอันนี้เป็นปุ่ม preview ค่ะทุกคนพรีวิวภาพที่ถ่ายไปนะคะอันนี้เป็นปุ่มเมนูนี่ก็จะเข้าเมนูแบบลึกเลยนะคะแต่ถ้าจะเข้าแบบเร็วๆนะคะปรับสเปคการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอก็เข้าตรงคิวตรงกลางนี้ได้เลยค่ะก็จบเรื่องปุ่มแล้วนะคะมาดูพอร์ตกันบ้างค่ะด้านขวาของกล้องนะคะจะมีพอร์ต HDMI กับพอร์ต USB อยู่ซึ่งปกติแล้วเนี่ยกล้องอื่นๆนะคะพอร์ตนี้จะไปอยู่ทางซ้ายนะคะซะส่วนมากซึ่งบางครั้งมันก็จะทำให้บังจอเวลาเราถ่ายแบบเซลฟี่นะคะอันนี้มีพอร์ต USB-C แล้วก็ HDMI หัวเล็กนะคะเป็นที่ปิดนี้เป็นยางนะมาดูอีกข้างหนึ่งนะคะพอร์ตไมค์มาอยู่ฝั่งนี้ค่ะทุกคนพอร์ตไมค์นี่เป็นแจ็ค 3.5 นะคะก็คือเป็นไซส์มาตรฐานนั่นแหละโอเคเวลาเราฟลิปจอมานะนี่มันก็จะบังแค่ไมโครโฟนอย่างเดียวค่ะทุกคนจออื่นจะพอร์ตอื่นจะไม่โดนบังนะคะนี่เป็นไงเล็กกระทัดรัดนะคะ
กล้องตัวนี้เนี่ยค่ะสามารถอัดวิดีโอต่อเนื่องได้1ชั่วโมงค่ะทุกคนหลังจาก1ชั่วโมงปุ๊บมันจะตัดเราก็ต้องไปกดอัดใหม่นะคะมันจะไม่ออโต้ต่อเนื่องเนาะซึ่งสเปควิดีโอที่เขาให้มานะคะสามารถถ่ายได้สูงสุด 4K 30 เฟรม per sec เลยค่ะทุกคนก็ใน memory card ที่ปั๊มทำได้เนี่ยก็คือได้2ชั่วโมงนะคะแต่ถ้าเป็น Full HD นะ Full HD 60เนี่ยได้4ชั่วโมงครึ่งเลยแต่ถ้าเป็น Full HD 30นะคะได้ที่9ชั่วโมงเลยค่ะทุกคนก็จริงๆก็สามารถจิ้มจอได้เลยนะคะไม่ได้ซับซ้อนอะไรอันนี้ก็เป็นสเปคใช้งานทั่วไปนะคะซึ่งปาล์มก็ไม่ได้ได้ใช้ถึงขนาดนี้หรอกค่ะทุกคนก็ใช้ประมาณหนึ่งนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราเอาไปใช้งานกันค่ะกับกล้องตัวนี้ค่ะ Canon EOS R50ตรงนี้นะคะก็จะเป็นวิดีโอตัวอย่างที่ปาล์มเอากล้องเนี่ยไปยืนถือถ่ายแบบนิ่งๆนะคะแล้วก็อาจจะมีแพนนิดหน่อยค่ะอันนี้เป็นแสงช่วงกลางวันนะคะซึ่งแดดจัดมากๆเลยค่ะในวันนั้นBe burst in the room, see catching cold. การแท็กยานพาหนะแล้วก็แพนกล้องไปด้วยนะคะกล้องค่อนข้างทำได้ดีเลยทีเดียวค่ะก็วันนี้มาวอล์กกับกล้อง Canon R50 ตอนนี้นะคะออกมาข้างนอกนะคือกล้องเนี้ยวันนี้เราจะเอากล้องเนี้ยไปวอล์กที่ในดาวน์ทาวน์แมนฮัตตันนะซึ่งตอนนี้เนี่ยเราอยู่ข้างนอกแล้วล่ะแล้วก็จะพาทุกคนไปเดินเล่นที่ร้านช็อปของโมม่านะคะก็เดี๋ยวไปกันเลยค่ะอันนี้มันน่ารักจังเลยอ่ะเป็นแบบกล้องส่องทางไกลตัวนี้นะกล้องโลโมแล้วก็อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งเป็นโพลารอยด์ที่แบบราคา599เหรียญตัวนี้ก็ดีน่ารัก130เหรียญใช่ไหมตอนนี้เดี๋ยวเมื่อกี้ที่เข้าไปที่โมม่านะคะตอนนี้ออกมาข้างนอกร้านหมายถึงว่าโมม่าที่เป็นช็อปนะไม่ใช่เป็นพิพิธภัณฑ์โมม่าจริงๆนะ
เรารู้สึกว่าจริงๆมันต้องมีขาตั้งเลยนะเพราะว่าแขนเราสั้นมากจากวิดีโอตัวอย่างนะคะที่ปาล์มนำกล้องไปบล็อกนะคะถ้าหากว่าปาล์มยืนอยู่เฉยๆแล้วก็แพนกล้องไปมานิดหน่อยนะคะกล้องทำหน้าที่ได้ดีมากเลยค่ะแต่เมื่อไหร่ที่ปาล์มเริ่มเดินนะคะกล้องก็จะเริ่มสั่นค่ะทุกคนแล้วก็ถ้าเกิดว่าถือมาเซลฟี่บล็อกเนี่ยหน้าของคนนะคะจากเลนส์ที่ปาล์มใช้เนาะ 18-45 เนี่ยหน้าก็จะเต็มจอเลยค่ะทุกคนซึ่งรู้สึกว่ามันแคบไปนะคะอาจจะต้องใช้ไม้เซลฟี่หรือว่าใช้เลนส์ที่กว้างกว่านี้ค่ะปาล์มลองเอากล้องตัวนี้นะคะไปถ่ายวิดีโอในที่แสงน้อยบ้างค่ะก็จะเป็นในสถานีรถไฟแล้วก็ช่วงเวลากลางคืนนะคะรวมถึงช่วงเวลาที่ฝนตกด้วยค่ะทุกคนก็เรามาดูกันสั่นกับความคมชัดของกล้องกันค่ะอันนี้ปาล์มเปิดกันสั่นดิจิตอลแบบเบอร์แรงสุดเลยนะคะทุกคนถึงแล้วนะคะร้านนี้สวัสดีค่ะพี่โมสวัสดีค่ะบัวเป็ดกะเพราอร่อยมากแล้วก็เมนูยอดนิยมข้าวเหนียวมะม่วงอุ๊ยนี่ค่ะมีเมนูไทยการถ่ายวิดีโอที่ร้านอาหารตอนกลางคืนนะคะก็ค่อนข้างมีแสงไฟเพียงพอค่ะร้านที่ปาล์มไปเนี่ยปาล์มก็ไม่ได้เดินไปถ่ายที่ไหนไกลนะคะก็คือถ่ายแค่เมนูบนโต๊ะส่วนมากเนี่ยปาล์มก็จะถ่ายแค่เมนูที่อยู่บนโต๊ะนะคะแล้วก็ไม่ได้หมุนกล้องแล้วก็ไม่ได้ขยับกล้องมากจนเกินไปค่ะส่วนสีสันของอาหารเนี่ยสวยงามเลยค่ะทุกคนอันนี้ปั๊มก็จะเอากล้องไปถ่ายตอนกลางคืนนะคะแล้วก็เดินไปด้วยค่ะทุกคนจริงๆแล้วตรงที่ปั๊มอยู่เนี่ยแสงน้อยนะคะแต่ว่าตรงข้างหน้าเนี่ยมีแสงไฟจากป้ายบิลบอร์ดค่อนข้างสว่างเลยค่ะพาร์ทนี้นะคะปาล์มก็จะเอากล้องนี้เนี่ยไปเดินไฮกิ้งค่ะทุกคนคือในระหว่างทางเดินเนี่ยมันไม่ได้สมูทเลยนะคะมันก็จะมีหินมีทรายมีเขาที่ต้องปีนบ้างนิดหน่อยค่ะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยปาล์มไม่ได้ใช้ ND filter ค่ะทุกคนก็ภาพอาจจะดู over exposure นิดนึงนะคะกันสั่นนะคะปาล์มเปิดเบอร์แรงสุดเลยค่ะทุกคนแต่ช่วงระหว่างที่เดินขึ้นเนินนะคะกล้องมันสั่นแบบวูบวับชวนเวียนหัวมากเลยค่ะ
ในส่วนของพาร์ทนี้นะคะปาล์มได้นำกล้องตัวนี้เนี่ยมาทำเป็นสตูดิโอคาเมราค่ะก็คือวางไว้บนขาตั้งกล้องไว้เฉยๆเลยถ่ายในห้องนะคะอันนี้ปาล์มก็จะมาเบรกดาวน์วิชวลเอฟเฟกต์หนังเรื่องสาธุของอีกช่องหนึ่งของปาล์มเองนะคะชื่อว่าปาล์ม CGI ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับปาล์มจากช่องปาล์ม CGI นะคะวันนี้นะคะตามคลิปเลยตามหัวข้อคลิปเลยก็คือปาล์มจะมารีวิวไม่สิเรียกว่ามาชม Visual Effect Breakdown เรื่องสาธุไปพร้อมกับทุกคนนะคะก็ปาล์มนะคะเป็น Visual Effect Artist ค่ะทำงานอยู่ที่นิวยอร์กนะคะตอนนี้ก็ทำ Visual Effect ด้านภาพยนตร์นะคะทำทีวีซีรีส์สตรีมมิ่งต่างๆแล้วก็แอนิเมชันค่ะ Visual Effect เนี่ยคือการลบและก็เติมของเข้าไปนะคะเราไม่สามารถจะแบบโอเคถ่ายวิดีโอมาใช่ไหมแล้วก็เราลบแค่ส่วนนั้นอย่างภาพเนี่ยปาล์มไม่ต้องการโปสเตอร์นี้ปาล์มจะลบออกไปอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นรูนะคะเราจึงต้องเติมบางอย่างเข้าไปนะคะไม่ว่าจะเปลี่ยนตรงนี้ให้กลายเป็นโปสเตอร์อื่นหรือไม่มีเลยในห้องก็ได้นะคะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นกระบวนการวิธีการทำ CG หรืออะไรก็ว่ากันไปเนาะโดยหลักๆแล้วที่ปาล์มรีเสิร์ชมาแล้วก็ในที่โรงเรียนสอนมากันทั้งหลายนะคะเขาจะแบ่งกันเป็น Common of Visual Effect Shots มาในพาร์ทของโฟโต้กันบ้างค่ะนี่ก็จะเป็นรูปถ่ายที่มีทั้งกลางวันและก็กลางคืนนะคะปาล์มมีใช้ Creative Look ในช่วงท้ายด้วยค่ะเอาละค่ะมาสรุปกันนะคะในความคิดของปาล์มนะคะว่ากล้อง Canon R50 ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการทำคอนเทนต์แนวชูตติ้งถือถ่ายคุยกับกล้องตรงๆนะคะแต่ถ้าเอาไปเดินถือถ่ายวอล์กเนี่ยอาจจะไม่เหมาะค่ะทุกคนเพราะว่ามันสั่นนะคะแต่ถ้าหากคนมีสายคล้องกล้องที่สามารถทำให้มันนิ่งๆได้นะคะก็จะดีค่ะยืนถือถ่ายเฉยๆแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราแบบขยับกล้องไปมาอย่างเงี้ยมันจะเริ่มเวียนหัวค่ะทุกคนซึ่งคิดว่าไม่ค่อยเหมาะนะคะและถ้าเราจะเอามาทำคอนเทนต์แบบเดินถืออย่างนี้ล่ะแบบถือแบบอย่างเงี้ยยิ่งไม่เหมาะนะคะยิ่งถ้าเป็นเลนส์ตัวนี้นะคะมันจะทำคือหน้าเราเนี่ยเต็มจอไปเลยค่ะทุกคนคือมันไม่ได้เห็น environment ไม่ได้เห็นบรรยากาศข้างนอกสักเท่าไหร่นะคะปาล์มก็เลยคิดว่าการที่เราจะเดินถือถ่ายนะคะอาจจะต้องใช้เลนส์ระยะที่กว้างกว่านี้ค่ะตอนนี้คือมันเริ่มที่18ใช่ไหมคะแต่เนื่องจากตัวนี้เป็น APS-C มันก็จะคูณ 1.6 นะมันก็จะเริ่มที่ระยะ28มิลลิเมตรเลยค่ะทุกคนซึ่งถ้าเดินถือถ่าย Walk Selfie เนี่ยอาจจะต้องใช้เลนส์ที่น้อยกว่านี้นะคะอาจจะลองตัว10ถึง18นะคะก็ใช้เลนส์ที่กว้างกว่านี้หรือว่าใช้ Action Cam ดีกว่าค่ะสำหรับ Selfie Walk แต่ถ้าเป็น Travel Video ล่ะคือเดินถือถ่ายแบบนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้สายกล้องไปมาวุบวาบนะคะอันเนี้ยปาล์มว่าแจ่มเลยนะคะเพราะว่ามันเบาค่ะทุกคนแล้วก็มันถืออย่างเงี้ยมันไม่ได้เมื่อยมือเท่าไหร่นะคะแต่เวลาเราถ่ายวิดีโอข้างนอกเนี่ยเราอาจจะต้องใช้ ND filter ค่ะเพราะว่ามันจะช่วยทำให้แสงที่เข้ามาเนี่ยไม่โอเวอร์เกินไปนะคะเพราะว่าถ้าเราอยากได้โมชั่นที่สวยๆเนาะเราต้องใช้สปีดชัตเตอร์แบบ1/50 1/60อะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าแสงมันเข้ามาเยอะเกินเนี่ยมันก็จะแก้ยากซึ่งวันนั้นที่ปาล์มเอาไปเดินป่าเนี่ยปาล์มไม่ได้เอา ND filter ไปนะคะก็คือเละนะคะทุกคนก็แนะนำว่าวิดีโอก็ต้องใช้ ND filter ค่ะถ้าเป็นในส่วนของ Studio Camera นะคะหรือว่าเป็นช็อตที่ตั้งกล้องเฉยๆแล้วก็อัดยาวๆเนี่ยทำได้ดีเลยนะคะทุกคนเพราะว่าตัวนี้เนี่ยสามารถอัดยาวได้1ชั่วโมงค่ะแต่ถ้ามากกว่านี้นะจะต้องไปกดอัดอีกรอบนึงก็ถ้าเกิดว่างานเราต้องอัดเกิน1ชั่วโมงไปเนี่ยตัวนี้อาจจะไม่เหมาะค่ะและที่สำคัญคือมันเป็นแบตเตอรี่ก้อนเล็กนะคะมันก็จะหมดไวนะคะวิธีแก้เราก็อาจจะใช้ power bank ที่เป็น PD นะคะที่ต่อไฟตรงเข้ามาได้นะคะหรือว่าใช้แบตเตอรี่ดัมมี่ที่ต่อไฟบ้านนะคะเข้าไปใช้งานกับกล้องก็อันนี้ก็ต้องดูแล้วแต่ความเหมาะสมนะคะแต่ถ้าหากว่าคอนเทนต์เราเนี่ยอัดไม่ได้ยาวเกิน1ชั่วโมงนะคะก็ใช้อันนี้ก็ได้ค่ะคือถ้ามันหมด1ชั่วโมงแล้วก็แค่ไปแบบกดอัดอีกรอบนึงก็โอเคแล้วค่ะทั้งหมดนี้แหละค่ะก็จะเป็นคลิปวิดีโอรีวิวกล้อง Canon R50 ผ่านประสบการณ์การใช้งานของปาล์มค่ะก็คุณผู้ชมนะคะมีความเห็นยังไงหรือว่าคิดเห็นยังไงกับกล้องตัวนี้ก็สามารถพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะหรืออยากให้ปาล์มทำรีวิวคอนเทนต์อะไรนะคะก็สามารถพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เช่นกันค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ